วันนี้จะมีปลาหวานแน่คุณผู้ชม กินช็อกโกแลตเยอะแบบนี้สวัสดีครับคุณผู้ชมทีมเบียร์นะครับวันนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์ของช็อกโกแลตที่ดังมากทั่วโลกนะครับเฮ้ยทำอะไรเนี่ยตกใจหมดวันนี้รายการของวันนี้ไม่ใช่เหรออันนี้ไม่ใช่บอกหลายครั้งแล้วอันนี้คนละยี่ห้ออันนี้ยี่ห้อเฟรอันนี้ยี่ห้อลินท์พิพิธภัณฑ์ของยี่ห้อลินท์นี่ไงแต่ว่ามันแดงเหมือนกันไม่ใช่เหรอใช่มันแดงเหมือนกันแต่ว่าอ่านดีๆเฟรอันนี้ลินท์อ๋อเห็นแล้วอะไรเนี่ยไม่โกนหนวดด้วยฮะไม่เตรียมตัวดีแต่ว่าขอช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งได้ไหมเอาเลย thank you ไปกัน Lindt Home of Chocolate อยู่นอกเมืองซิริกนิดหน่อยนะครับจากสถานีหลักซิริกคุณใช้เวลาประมาณ20นาทีนะครับคุณสามารถเลือกสาย S8 หรือว่า S24 ถึงสถานี Kilchberg แต่ว่าระวังนะ Kilchberg ไม่อยู่ในโซนซิริกซึ่งทำให้ราคาตั๋วแพงขึ้นนิดหน่อยนะครับถึงแล้วนะครับพิพิธภัณฑ์ของช็อกโกแลตลินท์แล้วก็ตอนนี้ผมจะอธิบายอินโทรของเมื่อกี้นี้ที่ไร้สาระนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมได้ยินช็อกโกแลตยี่ห้อเฟรกับช็อกโกแลตยี่ห้อลินท์ใช่ไหมครับที่อินโทรเมื่อกี้นี้อันนี้มีเหตุผลที่สำคัญอยู่เพราะที่สวิตมันมีซูเปอร์มาร์เก็ต2ชื่อที่ดัง2ชื่อที่มีหลายร้านที่สวิตเหมือนบิ๊กซีกับโลตัสที่เมืองไทยแหละที่สวิตมีมิโกรและก็โกบนะครับมิโกรกับโกบและส่วนมากเวลาช่วงเด็กนะคุณผู้ชมสามารถจะบอกได้เฮ้ยเด็กคนนี้เป็นเด็กโกบหรือว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กมิโกรไม่ได้เกิดในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะแบบนี้ไม่ใช่ละแต่ว่าหมายถึงว่ายังไงพ่อแม่ที่แบบไป 50% มิโกรแล้วก็แบบครึ่งโกบแบบนี้ไม่ค่อยมีนะส่วนมากอะพ่อแม่จะเลือกมิโกรหรือว่าโกบและพ่อแม่ของผมอะเขาอะเลือกมิโกรและผมเป็นเด็กมิโกรแบบเกิดมากินช็อกโกแลตเฟรอย่างเดียวไม่ใช่เกิดมานะโตมากินช็อกโกแลตเฟรอย่างเดียวแบบกินถึงชินเลยอันนี้ก็แปลกหน่อยทำไมถึงไปพิพิธภัณฑ์ของลินท์แล้วไม่ไปพิพิธภัณฑ์ของเฟรผมไม่รู้นะ ทำไมเลือกลินท์แล้วก็ไม่เลือกเฟรแต่ว่ามีเหตุผลอยู่เนาะพิพิธภัณฑ์อันนี้เปิดมาปี 2019 เพราะฉะนั้นใหม่นะอาจจะโมเดิร์นข้างในอาจจะใหม่ในเนี่ยโอ้โหผมเห็นในอินเทอร์เน็ตชิมช็อกโกแลตเยอะมากเลยโอ้เกือบลืมด้วยอันนี้เหตุผลที่สำคัญที่สุดแล้วทำไมผมไปพิพิธภัณฑ์อันนี้คุณโรเจอร์เฟเดอร์ที่เล่นเทนนิสเก่งๆใช่ไหมเขาทำโฆษณาเพื่อพิพิธภัณฑ์เล่นนะครับถ้าเขาทำโฆษณามันแปลว่าอะไรมันแปลว่าพิพิธภัณฑ์ต้องดี อันนี้พูดเล่นละไร้สาระละแต่ว่าถ้าพิพิธภัณฑ์ไม่ดีนะผมจะบอกผู้ชมตรงๆเลยผมจะไม่หลอกหรอกโอเคไปกันและช่วงนี้ต้องใส่หน้ากากอยู่ที่สวิตนะครับคุณผู้ชมก็จินตนาการเห็นผมยิ้มนะครับโอเคนี่คุณผู้ชมช็อกโกแลตจริงนะน้ำตกช็อกโกแลตสูงที่สุดในโลกและก่อนเข้านะคุณผู้ชมสามารถเลือกเอาเดี๋ยวไกด์ได้นะและมีภาษาเยอรมันอิตาลีฝรั่งเศสอังกฤษสเปนมันดารินทำไมไม่มีภาษาไทยฮะลินตอบได้ไหม น
Willkommen auf der Chocolate Tour Lindt Home of Chocolate. Willkommen in unserer Welt. Welcome to the chocolate tour at the Lindt Home of Chocolate. Welcome to our world. Eine Welt voller Leidenschaft für Schokolade.คล้ายๆห้องมาโซอาราที่สวนสัตว์ในซูริกนะครับแต่ว่าในห้องนี้มันไม่อุ่น เหมือนที่นู่นและไม่มีสัตว์ด้วยแต่ว่ามีเสียงสัตว์อยู่นะและในพิพิธภัณฑ์เขาจะอธิบายประวัติของช็อกโกแลตและก็วิธีทำช็อกโกแลตมาจากที่ไหนเมื่อก่อนเขากินลูกโกโก้ยังไงเขาทำอะไรบ้างกับลูกโกโก้ใช่ไหมอะไรแบบนี้และถ้าคุณผู้ชมเห็นทรายอันนี้สามารถสแกนออเจียวไกด์ได้นะครับโอ้โหเมื่อกี้นี้ได้ยินอยู่เขาบอกว่าวิธีเก็บถั่วของโกโก้อะไรแบบนี้ตากแดดแล้วก็คอยอะไรโคตรคอมพลีเคทเลยไม่ง่ายนะโอ้ตรงนี้มีอะไรอีกไหนตรงนี้หัวหน้าของเลนส์มาขโมยสูตรของช็อกโกแลตที่อเมริกาใต้นะครับอันนี้พูดเล่นนะพูดเล่น โคตรเก่งนะคนเมื่อก่อนอ่ะคนมายาที่อเมริกาใต้หรือว่า Central America ผมไม่แน่ใจนะไม่รู้กี่ร้อยปีหรือว่าพันปีที่แล้วเขารู้ว่าถั่วโกโก้มันอร่อยใช้ได้ทำอาหารได้แต่ว่าโหเขารู้ได้ยังไงเนาะเพราะวิธีทำมันไม่ง่ายใช่ไหมแล้วเขาทำน้ำช็อกโกแลตกับโกโก้แต่ว่ารสชาติอาจจะไม่เหมือนที่เราดื่มวันนี้นะเขาใส่พริกหรือว่าน้ำผึ้งหรือว่าบางอย่างที่เราไม่รู้แล้วนะครับตอนนี้ใช่ไหมเก่งมากคนมายะนี่คุณผู้ชมสไตล์ช็อกโกแลตเมื่อก่อนสมัยโคตรเจ๋งเนาะผมชอบสไตล์แบบนี้เพื่อนเก่านี่ว่าช็อกโกแลตเลนส์เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็น ratio ของ ingredient ในสูตรช็อกโกแลตก็ประมาณ 33% นะคือว่าน้ำตาลโอ้โหโคตรเยอะเลยไม่ดีกับสุขภาพอยากกินเยอะเลยแต่ว่าตอนนี้ช่วยไม่ได้แล้วเพราะเราชิมได้ช็อกโกแลตและผมต้องชิมถึงคุ้มราคาตั๋วใช่ไหม โอเคปะชิมช็อกโกแลตกันเนาะโคตรอร่อยเลยโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมพูดไม่ถูกแล้วต้องชิมไม่รู้อ่ะ30 ช้อนถึงคุ้มตั๋วเนาะ ช็อกโกแลตขาวรสชาติจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าช็อกโกแลตน้ำตาลดำแบบเข้มข้นใช่ไหมรสชาติมันจะแรงหน่อยขาวอาจจะเบาหน่อยใช่ไหมมันแบบหวานเท่ากันนะผมคิดว่าหรือว่าหวานกว่านิดหน่อยรสชาติมันนุ่มกว่าของช็อกโกแลตขาวผมคิดว่านะแต่ว่าอร่อยทั้งคู่อร่อยหมดแหละแถวนี้มันโคตรดูเหมือน Apple Store เลย เขาว่าหา inspiration ที่นั่นใช่ไหมแต่ว่าผมชอบดีมากเลยสวยดีแถวนี้คุณผู้ชมสามารถชิมช็อกโกแลตเด็กได้เราก็ต้องชิมทุกรสชาติเลยวันนี้ไหนมีรสชาติอะไรบ้างไปชิมด้วยกันเนาะ
วันนี้จะมีปลาหวานแน่คุณผู้ชม กินช็อกโกแลตเยอะแบบนี้อันนี้ชิ้นที่8แล้วอะไรแบบนี้ วันนี้อันนี้รสชาติอะไรรสชาติส้มผมคิดว่านะรสชาติส้มอร่อยที่สุดอยู่ดีแหละเพราะว่าความเปรี้ยวอ่ะใช่ไหมของส้มอ่ะมันตัดความเลี่ยนความหวานอ่ะของช็อกโกแลตดีมากเลยรู้สึกไม่ค่อยเลี่ยนรู้สึกกินเยอะได้ไปต่อกันเจ๋งมากเลยคุณผู้ชมยังไม่เคยเห็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบโมเดิร์นแบบนี้อ่ะโอ้โหสวิตขายช็อกโกแลตเมืองนอกประเทศงอกประมาณ100,000 กว่าตันและมีอะไรอีกตอนนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเพื่อนเก่าของเราช็อกโกแลตเฟร เกือบลืมละกินช็อกโกแลตลิ้นมาได้ brain wash แล้วผมอะล้างสมองแล้วกินช็อกโกแลตลิ้นเยอะเกินลืมช็อกโกแลตเฟรละ มาไปเดินต่อกันเนาะไปถ่ายรูปกันคุณผู้ชมไหนต้องเอากับเฟเดอร์หน้าใช่ไหม โอ้โหรูปโคตรไม่ดีเลยโคตรมืดเลยผมอะ จริงๆนะคุณผู้ชมพิพิธภัณฑ์ของลิ้นคุ้มมากเลยแบบไม่รู้ว่าจะบอกยังไงละคุ้มมากเพราะราคาตั๋วแค่ประมาณ 13-15 แฟรงค์เลยและโอ้โหชิมช็อกโกแลตเยอะได้โคตรเยอะnice ขอบคุณนะพี่โอ้โหได้รสชาติส้มผมชอบมากเพราะว่าเหมือนผมอธิบายเมื่อกี้นี้แล้วส้มความเปรี้ยวของส้มรสชาติของส้มมันตัดความหวานความเลี่ยนความหนักใช่ไหมของช็อกโกแลตเนี่ยผมแนะนำที่สุดเลยนะถ้าคุณผู้ชมคิดว่าช็อกโกแลตเลี่ยนชิมกับส้มเสร็จแล้วนะครับจริงๆนะพิพิธภัณฑ์ทัวร์มันไม่ใหญ่มากนะพูดจริงอะเล็กอยู่แต่ว่าเขาทำแบบสวยมาก interactive modern ใช่ไหมต้องใช้มือต้องชิมได้แบบ quality อะดีมากเลยไม่ใหญ่มากแต่ว่า quality ดีมากและที่นี่นะครับผมคิดว่านะอันนี้คือว่า gift shop ของลิ้นถ้าคุณผู้ชมรวยผมแนะนำซื้อของในร้านนี้ได้ให้เพื่อนๆเอากลับบ้านครอบครัวใช่ไหมแต่ว่าผมก็มี secret tip นะครับแล้วก็ผมจะอธิบายให้ออกจากพิพิธภัณฑ์ก่อนแล้วก็อธิบายต่อเมื่อกี้นี้ผมมี secret tip ใช่ไหมแถวนี้มันมีอีกร้านหนึ่งร้านของลิ้นเหมือนกันแหละและเป็นร้าน factory เพราะฉะนั้นที่นู่นราคาอาจจะถูกกว่าใช่ไหมเพราะอาจจะเป็นช็อกโกแลตที่พังนิดหน่อยใน factory แบบไม่ค่อยสวยแต่ว่ารสชาติเดิมใช่ไหมไปหาร้าน factory กันที่มีช็อกโกแลตถูกๆแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวสวิตแล้วก็รวยซื้อตรงนู้นได้แหละแต่ว่าไม่ใช่ผมโอเคไปกันเนี่ยคุณผู้ชมเดินมาแค่แบบ2 นาทีจากพิพิธภัณฑ์มีอีกร้านหนึ่งร้าน factory เขาอาจจะมี
ช็อกโกแลตที่ไม่ค่อยสวยที่แตกมาที่โรงงานใช่ไหมที่เขาขายตรงนู้นไม่ได้อาจจะถูกกว่าไหนไปดูกันเนาะเนี่ยคุณผู้ชมผมหมายถึงแบบนี้เขาอาจจะแบบแพ็คไม่ค่อยสวยนะแต่ว่ามันถูกกว่าและแถวนี้เขาก็มีช็อกโกแลตที่แบบอาจจะพังนิดหน่อยใช่ไหมคุณผู้ชมอาจจะแบบไม่เพอร์เฟกต์แต่ว่ามันถูกมากเลยไม่ใช่ถูกมากหรอกแต่ว่าถูกกว่าร้านนู้น ผมเลี่ยนช็อกโกแลตแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ได้ซื้ออะไรเลยแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะซื้อดูตรงนี้ก่อน Factory Shop อาจจะถูกกว่าโอเคตอนนี้ไปเดินนิดหน่อยต้องลดพุงกินช็อกโกแลตเยอะเกินแต่ว่าขอบคุณมากนะคุณผู้ชมที่ชมวิดีโอนี้ถ้าอยากให้กำลังใจผม subscribe เลยแล้วก็ like นะครับและถ้าคุณผู้ชมแนะนำช่องนี้ให้เพื่อนโอ้โหแบบนี้สุดยอดเลย thank you นะไปบอกเพื่อนๆกันโอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย